ที่หน้าผาเนี่ยขึ้นตัดดอกไม้กันอยู่ลูกตัดได้ดูจ่ายยามานี่นะยังดีเปลี่ยนเพื่อตัวรุ่นถ่ายติดป้ายนี้มันไม่ได้สวยด้วยแล้วนะไปดูดิมึงเที่ยวเหลืองน่ะเดี๋ยวไปได้เป็นย่างข้างกลางเนาะหนังเวียนเรื่องด้วยนะใช่วิดีโอได้ถึงหน้านาทีจะสวยแต่แค่แบบที่เยอะนี่ไม่สุดใช่ไหมไม่สุดมันจะขึ้นมาตรงแบบประมาณนี้ความรู้สึกมันจะน้องจะต้องเจอเหมือนที่เห็นข้างทางมันจะทำสุดจะได้ความรู้สึกแต่ข้างทางยังไม่ตื่นเต้นเท่ากับถ้าเห็นหมอกสุดๆดีน้องจะตื่นเต้นมากกว่านั้นข้างทางถ้าว่าสุดๆจริงๆขับขึ้นมาคือหมอกผ่านหน้าอันนี้ยกตัวนี้อ่ะมันจะมันใต้นี่กันไปเอาใต้ตามคนไหนตามเจมกันเนาะตามคนเจมยืนกันตึงใจนะอยู่ตรงกลางเลยแดงมาแล้วแดงมันก็ใต้เดี๋ยวมันมีตัวเรื่องอีตัวเรื่องมันไม่ไก่ตัวเรื่องออกกับเปลือกเอามาไม่ต้องไปใต้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไว้ดีละส่งไว้ตัวเห็นก้ามันเห็นก้าดีกว่าตัดโอ้ตะลุกกันไป